ครับผมนายณรินทร์ กัญญาลักษณ์ครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา75เฉลิมพระเกียรติครับวันนี้มาทำการแสดงกลองยาวครับ